ก่อนออกจากบ้านเสริมหล่อด้วยกันตายป่วยกันรถกองล้อก็ต้องเงาหลังจากที่พี่อ้ำเรากลับไปนะครับก็อยากจะเข้าไปหาน้องเอิร์ธ M-Tech ซะหน่อยเพราะว่าน้องเอิร์ธก็ดูแลพี่อ้ำของเราเป็นอย่างดีจริงๆน้องเอิร์ธก็มีคุยกับพี่อ้ำเรื่อง BM ตลอดนะครับเอิร์ธเขาส่งรถเช่าไปให้พี่อ้ำใช้ครับรอบที่ผ่านมาก็เลยสบายหน่อยพี่อ้ำเขาขับรถไปนู่นไปนี่ไปนั่นเองได้วันนี้เราก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆไปหาสำนัก M-Tech นะครับเขาย้ายที่ใหม่เราเคยพาเพื่อนๆไปนานแล้วเมื่อหลายปีที่แล้วซึ่งก็ได้ข่าวว่าที่ใหม่ของเอิร์ธใหญ่โตแล้วก็อลังการมากถึงแม้ว่าโปรเจกต์รถแดกอาจจะยังไม่ได้เสร็จทันซูปอัพนะครับแต่วันนี้น่าจะมีอะไรให้เราได้ดูกันครับเพราะว่าเอิร์ธก็ทำทั้ง M4 ที่เป็นโทโบเดี่ยวอยู่นะครับมีฮูลาแคนแล้วก็เห็นว่ามีโปรเจกต์พวก M2 แล้วก็อยากไปรู้กระแสของคนที่เล่นรถยุโรปในตอนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวขอทำธุระเนี่ยครับเกี่ยวกับแมวกันครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปชมกันโอเคตอนนี้เราเปิดวัดมาที่ M-Tech เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหที่ใหม่ใหญ่โตอลังการมากคือก่อนหน้านี้ที่เราเคยมาหาเอิร์ธก็ตอนมาถ่ายซูเปอร์ชุดแต่งเลย M เกนปะถ้าจะไม่ผิดชุดแต่ง M เกนที่ประมาณ 6-700 ม้าอะไรประมาณนี้ที่เคยมาถ่ายนานแล้วก็เอิร์ธมาเปิดเป็นแบบว่าเหมือน M-Tech Performance ด้วยเกี่ยวกับ Modify นะครับโหใหญ่โตอลังการคือพี่อ้ำเข้ามาแล้วผมก็ยังไม่เคยมาเอิร์ธบอกไม่มาหาผมบ้างเลยวันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆนะครับมาดูที่ใหม่ของ M-Tech กันครับดูว่าเขาทำอะไรบ้างแล้วมีโปรเจกต์อะไรอยู่บ้างครับนี่เรามาอยู่กับเอิร์ธสวัสดีครับไม่ได้เจอนานมากงานพี่มัวแต่ไปอเมริกาไงไทยไม่อยู่เจอกันตามงานใช่ครับแล้วพอดีพี่อ้ำเขาแวะมาหาเอิร์ธแล้วพี่อ้ำบัตเทอร์การ์ลัดครับก็เลยไหนๆก็พี่อ้ำเขามาแล้วเราก็แวะมาหาเอิร์ธหน่อยครับพี่ยินดีครับก็ครั้งที่แล้วที่เราเคยมาถ่ายกันตอนนั้นเป็นซูเปอร์ตอนนี้ยังเป็นที่เต็นท์เราใช้คำว่าเต็นท์แล้วกันเพราะตอนนั้นผมไปเช่าอยู่เพราะว่ารอที่นี่สร้างเสร็จใช่แล้วตรงนี้ที่เราอยู่นี่คือตรงนี้ก็คือเขาเรียกถ้าคนไทยก็เรียกซอยมายาลาบก็ไม่ได้ไกลจากตรงเต็นท์เก่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับก็อยู่แถวเรียบด่วนรามอินทราเกษตรก็หลายๆคนถ้าเจอเอิร์ธตามสนามก็รู้อยู่แล้วนะว่าเอิร์ธจะเป็นประมาณว่ารถยุโรปแรงม้าเยอะๆใช่ไหม BM บ้างลัมโบบ้างทำไมถึงเป็นพวก BM อ่ะคือเอาจริงๆเลยนะพอยต์แรกเลยอ่ะผมโตมาจากซูเปอร์คาร์แล้วก็เล่นเกินเพื่อนไปหมดเอาไปเซตเทอร์โบบ้างเอาไปใส่ซูเปอร์ชาร์จบ้างเอาไปจูนอีกบ้างเอาไปทำอะไรบ้างคนไทยรู้อยู่แล้วเนาะภาษีรถซูเปอร์คาร์มันแพงทีนี้การเล่นทุกการเล่นเนี่ยถ้าไม่มีเพื่อนจะไม่สนุกพอผมไปเล่นซูเปอร์คาร์ทำกับกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มสรุปแล้วคือเปรียบเทียบเนี่ยล้านคนมันมี10คนทางธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้เจริญเติบโตแหละมันได้อิโมชันแนลอย่างเดียวได้ความสนุกอย่างเดียวแต่พอมาวันหนึ่งที่มันเล่น BM เพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้สนใจว่าผมต้องเล่นรถแพงหรือรถถูก3 ดอผมก็ชอบมอไซค์ก้างๆนี่ก็ชอบแต่อันนั้นก็เสี่ยงตายเราก็เลยไม่ได้เล่นเราลูกคนเดียวแต่ผมสนใจแค่ขับดีเพอร์ฟอร์แมนซ์คือมึงมีอะไรดีอ่ะกูเล่นหมดพอวันหนึ่งเนี่ยชอบส่วนตัวอยู่แล้วเกิดจากตัวเองก่อนตอนนั้นมี M4 G82 แต่เป็นขับ2ก็ตอนนั้นปลดส่งกล่องไปปลดในไทยจูนรถแบบเกือบ 200,000 คนไทยยังงงอยู่เลยว่าคืออะไรวะผมก็คิดในใจเชื่อทำไมแม่งแพงจังวะแต่ผมว่า
แพงแม่งต้องดีดิวะกูเอาเลย3 คนแรกในไทยตอนนั้นพอกลับมาขับอุ้ยเฮียรถแม่งบ้าไปปะวะคนละคันเลยมันน่ากลัวผมรู้สึกเฮ้ยมันหรูแล้วก็ใช้งานได้แต่ฟิลนี่แม่งแบบเหมือนพี่ขับ J 700 ตัวผมแม่งแรงแบบจะเอาไม่อยู่อ่ะผมว่าเฮ้ยกูต้องเสียตังค์ซื้อโชคอีกอ่ะกูก็ใส่โชคไปเฮ้ยเหี้ยซื้อโชคยาง20แม่งก็จะไม่อยู่อีกเฮ้ยมึงแรงเกินไปปะวะผมไปคิดในใจก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันแสดงว่าเทคโนโลยีตอนนี้ตั้งแต่ F Series เนี่ยพอเปลี่ยนมาเป็น G อ่ะมันเหมือนแบบก้าวกระโดดเลยแบบนี้เลยผมใช้คำว่าแบบนี้เลยเพราะว่าผมเล่นซูเปอร์คาร์กับพวกรถแบบนี้มาตลอดแต่ก่อนก็เล่นรถญี่ปุ่นนะแจ๊สพวกซูเปอร์เซเว่นอะไรก็เล่นกับเพื่อนกันหมดแต่ว่าเราชอบรถที่มันแบบวันเนี้ยจ่ายตังค์ปุ๊บแม่งขับไปคุยกับเพื่อนได้พี่แบงค์โทรมาเฮ้ยเอิร์ธหัวหินป่ะพี่รถผมพังมันไม่ใช่อ่ะกูอยากแบบเพื่อนชวนพี่ชวนหรือเราออกทริปคือเราพร้อมจุดเริ่มต้นก็เลยอยากเล่นรถที่ซิ่งใช้งานได้และต้องแรงจริงถ้าแรงไม่จริงคือกูเลิกเพราะถ้าเพื่อนแซงกูเลิกเลยหรือไม่กูก็ต้องทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือง่ายๆพวกเนี้ยมันแรงด้วยแล้วก็หยิบกุญแจไปได้เลยใช่แต่เราก็ต้องทำถูกต้องนะไม่ได้หมายความว่าJDM ไม่ดีญี่ปุ่นไม่ดี90ไม่ดีถ้าทำถูกลงทุนมันจบหมดต้องมีความรู้ด้วยแต่ก็อย่างว่าแหละไอ้พวกนี้มันคือด้วยปีของรถมันใหม่กว่าอยู่แล้วเครื่องก็สดนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปผมจะพูดเสมอว่าวันนี้เล่นยุโรปอ่ะมันไม่ได้แพงมากคุณซื้อ R34 วันนี้เอาหลับตาคิดดิโอ้ยเฮียกูได้แต่กระดองยังไม่ทำสีเลยแม่งเอากูเท่าไหร่แล้วอ่ะแต่วันนี้คุณซื้อ M เปี้ยงแม่งครบละที่เหลือไปเติมอีกนิดนึงไม่เอาแรงมากเอาไปเท่านี้จะเอาเวอร์ปะล่ะเอาเวอร์มาดิหนักทุกวงการหนักหมด3 ดอหนักปะล่ะถ้าเอาจริงอ่ะทำไปเล่นไปเนี่ยก็ถึงบอกว่าถ้าเราจริงจังทุกอันนะแม่งแพงหมดแล้วแต่แค่วันนี้ยุโรปอ่ะตอนเข้าเนี่ยอาจจะเสียเงินเท่านี้แต่แต่งต่อเสียเงินเท่านี้แต่ญี่ปุ่นหรือ90ตอนเข้าอาจจะเสียเงินครึ่งกลางๆแต่งก็อย่างนี้เหมือนกันมันคุณต้องเวทเอาเวทก็ไล่ๆกันใช่ก็คือพูดง่ายๆพวกรถยุโรปเนี่ยตอนเข้าแพงหน่อยนิดหน่อยแต่ตอนทำคือมันอาจจะแบบว่าจบเท่านี้แล้วมันก็ทุนเดิมที่เขาให้มามันดีอะไรอย่างนี้ใช่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เล่นเอิร์ธมาเล่น M ใช่แล้วอันนี้คือหลักๆแล้วเราเป็นโชว์รูมหรอหรือว่ายังไงครับตรงเนี้ยเราทำเป็นเหมือน private garage ดีกว่าเป็นโชว์รูมแต่งรถเฉพาะคนที่แบบเข้าใจจริงๆเพราะตัวเราเองมันก็เราชอบเล่นรถหนักอ่ะเพราะฉะนั้นแบบทำนิดทำหน่อยทำได้ไหมทุกอย่างทำได้หมดเพราะเราเป็นคนชอบทำเยอะตรงนี้ก็เลยทำไว้สำหรับเป็นโรงแรมรถเป็นพื้นที่สำหรับเป็นคอมมูนิตี้ของคนที่ชอบเล่นยุโรปซูเปอร์คาร์หรือรถอะไรก็ได้ที่มีจิตใจในทิศทางไปทางเดียวกันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทำงานสะอาดคลีนหน่อยผมก็มี2ช็อปเนาะวันนี้เราก็มาทัวร์ช็อปแรกก่อนนี่เป็นช็อปแรกก็เหมือนคล้ายๆแบบว่าจะมีพวกของแต่งมาให้ใช่ของแต่งมีของสะสมมีทุกอย่างเหมือนที่ทุกร้านมีหลักๆก็จะมีรถโปรเจกต์ของทาง Entec จอดอยู่ใช่ครับเดี๋ยวพาไปดูรถโปรเจกต์กันหน่อยได้ครับห้องนี้หลักๆคือมีอะไรบ้างห้องนี้หลักๆก็ไม่มีอะไรนี่ก็จอดเนี่ยอย่างที่บอกมอไซค์ก็ชอบอันนี้มอไซค์ของเอิร์ธใช่ครับสะสมไว้อันนี้ครับแต่ถ้ามอไซค์จะเล่นดูคาตี้ไม่จริงๆก็มี มี M1000 ด้วยแต่ว่า M1000 ก็รุ่นพี่เอาไปแล้วอันนี้ก็ไม่ได้ขับอะไรแล้วก็จอดไว้ลูกค้าก็เคยมาฝากแต่ก่อนก็มีหลายคันแต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นสายมอไซค์จ๋าเอาเบาะเดิมออกแล้วไปใส่เบาะซิ่งมันน่ะเปล่าครับอันนี้คือเบาะที่เราได้จากต่างประเทศเวลาเราเจอรถย้ายหรือรถตัดอะไรเงี้ยพวกเอาง่ายพวกเราไปดูตามพวกสมมติรถเขามีอุบัติเหตุคือรถเราไม่ได้เอาไงเราก็ไปซื้อแยกในส่วนที่เขาขายแล้วเบาะพวกนี้ปัญหาก็คือประเทศไทยเนี่ยบางคนเขาเป็นเบาะคอมฟอร์ตซึ่งคนจะมองว่าเบาะคอมฟอร์ตของรถทุกรุ่นจะต้องดีกว่าเบาะซิ่งแต่วันนี้ทุกอย่างมันกลับกันเบาะ M ที่นั่งดีที่สุดคือเบาะแบบนี้บักเก็ตแม่งนั่งดีกว่าคือ1รัดตัวโอบตัวไม่กระเด็นแล้วนั่งสบายกว่าผมก็เลยซื้อเบาะพวกนี้เก็บไว้เผื่อลูกค้าเช่นเขาไปซื้อรถย้ายมาแต่รถเขาเป็นเบาะคอมฟอร์ต M เนี่ยมันมีเบาะตัวธรรมดาด้วยทุกอย่างคือออปชั่นเป็นออปชั่นอันนี้คือพูดง่ายๆอันนี้คือเป็นออปชั่นเสริมที่จริงๆต้องซื้อแยกใช่ก็ผมถึงบอกว่าวันนี้F Series เปลี่ยนมาเป็น G Series เนี่ยมันเปลี่ยนแบบนี้เลยคุณน้อยง่าย M ทุกวันนี้คอนฟิกเหมือน Porsche อันนี้เอาเบาะอะไรครับเอากี่ Memory จะเอาออปชั่นอะไรบ้างจะใส่คาร์บอนคุณต้องคอนฟิกหมดเหมือนกันวันนี้เบาะแบบนี้ถ้าคอนฟิกที่ตั้งแต่เริ่มเลยผมว่าตัวหนึ่งขี้เหร่600,000 800,000คู่หนึ่งเนี่ยโค
อันนี้เราก็หามาได้แล้วเราก็เลือกสภาพที่ดีที่สุดแล้วเราก็มาเก็บไว้เผื่อวันหนึงลูกค้ามาผมซื้อรถมาแล้วแต่ผมแม่งเบาะนี้แม่งไม่ได้หรอพี่ทุกอย่างมีทางออกเราก็เปลี่ยนเบาะได้อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วก็มีแม่งทุกสีไปเลยแล้วจริงๆไอ้พวกสีเนี้ยมันเป็นออปชันที่ทางลูกค้าเขาเป็นคนจิ้มปะตั้งแต่รถคันแรกแสดงว่ารถคันนี้เริ่มต้นเป็นภายในดำแสดงว่าคันนี้รถเริ่มต้นเป็นภายในขาวแสดงว่าคันนั้นเป็นภายในดำส้มไอ้พวกนี้มันคัสตอมได้ไหมจากโรงงานจากฝั่งตอนแรกได้ครับเราเลือกได้เลยครับก็ทุกอย่างคืออยู่ที่ปลายนิ้วกับการก็พูดง่ายๆเหมือนพวกซูเปอร์คาร์เหมือนแลมโบเหมือนทุกอย่างครับใช่ครับเป็นอย่างนี้แล้วก็มาซื้อเก็บเอาไว้ใช่อันนี้ก็ผมมีโอกาสได้เจอราคาที่เรารับได้ที่จะซื้อไว้เราก็ซื้อมาแล้ววันหนึ่งที่ลูกค้าอยากเปลี่ยนหรือวันหนึ่งเรามีรถเราอยากจะเปลี่ยนเราก็ทำได้สุดท้ายมันก็คือพี่คนบ้านรถแม่งของแต่งแม่งเยอะอันนี้ก็ซื้อเก็บไว้เผื่อลูกค้าคอยเปลี่ยนไอ้พวกล้อก็เมื่อก่อนเอิร์ธก็ทำตัดล้อใช่ไหมที่เราเคยคุยกันอันนี้ก็ยังทำอยู่นะอันนี้คือล้อตั้งแต่สมัยก่อนผมประมาณทำมาตั้งแต่ 7-8 ปีที่แล้วนะก็ผมว่าก็ยังสวยอยู่ไอ้พวกนี้ก็คือเพิ่งมาทำต่อมาเริ่มใหม่ก็คือยังทำให้ลูกค้าอยู่เหมือนเดิมครับเพราะตัวนี้นี่ล้ออันนี้ก็สั่งตัดไว้ใส่สำหรับ Porsche ที่จะใส่ KW V4 เท่านั้นทำไมต้องเป็น KW V4 เพราะเวลาใส่ฟิตเมนต์กับเซตติ้งมันจะไม่เหมือนกันถ้าเกิดคุณจะเอาขับดีสุดแล้วก็ฟิตเมนต์ดีสุดแล้วก็เวทบาลานซ์อะไรเรียบร้อยมันจะมีระยะความเตี้ยความสูงเหมือนกันอันนี้ซื้อไปไม่ต้องคิดมากเจอจ่ายจบหล่อเลยแล้วก็มาห้องนี้ทำไมมันอลังการอย่างเงี้ยห้องนี้จริงๆมันทำอะไรใช่ห้องนี้ถ้าภาษาบ้านๆเป็นสตูเป็นห้องส่งรถเป็นห้องจอดรถรอลูกค้ามาดูรถเพราะว่าหนึ่งอย่างคือสำหรับคนดูรถเนี่ยลูกค้าต้องการความชัดเจนบางทีไปดูรถบางทีแบบเขาจะบอกอย่าไปดูกลางคืนดูกลางคืนมองไม่เห็นคุณมาร้านผมตี 4แม่งก็จ้า อันนี้ก็คือแบบถ้าเปิดเต็มที่คือ2สเต็ปถ้าสเต็ปเดียวอ่อนลงอีกปิดก็เป็นแบบนี้อันนี้ก็อารมณ์แบบไฟเทคมีไฟเทคด้วยใช่เลือกได้เพราะว่าบางทีเราอยากจะจัดงานแฟนซีเปลี่ยนธีมรถหรืออะไรแบบนี้เราก็ปรับได้อันนี้รีโมทน่าจะถ่านหมด มาหมดวันที่พี่แบงค์ถ่ายด้วย ลงทุนน่าดูใช้คำว่าห้องอเนกประสงค์แล้วกันแล้วก็มีถาดหมุนเพื่อที่ว่าคนบ้านรถแล้วก็อยากเห็นรถตัวเองสวยๆหรือบางครั้งเราทำมีเดียหรือลูกค้าบางทีแบบนั่งคิดอะไรไม่ออกก็เปิดให้แม่งหมุนอย่างเงี้ยก็นั่งคุยกันยืนยันนะดูสวดทรงเหมือนเอาคนมาโชว์ตัวหน่อยแล้วก็มีทำจอไว้อีกเป็นแท่นโชว์ตัวใช่เป็นห้องโชว์แล้วกันห้องเป็นสตูดิโอไว้ทำอเนกประสงค์เพราะที่ตอนแรกที่คุยกันนะคือตรงนี้หลักๆแล้วจะเป็นพวกงานเบาอย่างตรงนู้นก็จะมีไว้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันใช่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบาในที่นี้ก็คือเปลี่ยนล้อเปลี่ยนโชคถ่ายน้ำมันเครื่องเซอร์วิสเปลี่ยนเบรกทำได้หมดอย่างเดียวที่ผมไม่ทำตรงนี้คือยกเครื่องยกเกียร์เพราะมันเลอะผมก็มีอีกอู่หนึ่งเปิดอีกช็อปหนึ่งไว้ก็เปิดเป็นอีกช็อปหนึ่งจะได้แยกกันไปเลยเพราะตรงนี้มันใกล้งานคลีนหน่อยแล้วก็อยู่ในชุมชนนะพี่ใช่เสียงดังมากไม่ได้คันนี้ก่อนดีกว่าครับเวลาเราไปงานแร็กก็จะเห็นเอิร์ธเอาคันนี้ออกมาตลอดครับคันนี้ชื่อว่าไนฟูลี่พี่คันนี้เป็น M4 เนาะ M4 F82 ครับคันนี้เป็นคันที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้หรือเปล่าใช่ครับที่เป็นจุดเริ่มต้นเลยเอาง่ายๆคันนี้ผมไม่รู้ว่าถูกต้องหรืออะไรยังไงนะแต่ตอนนั้นที่ผมทำที่ผมหาข้อมูลมาไม่มีคนทำ M แบบนี้เลยในประเทศไทยคันนี้ที่มันเป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าผมแค่รู้สึกชอบเสียงเครื่องของ S55 S55 เปรียบเทียบแล้วก็คือ 2J เยอรมันเพราะคนไทยเนี่ยถ้าพูดว่า 2J เนี่ยไอ้เหี้ยนี่คือแทบจะสูงสุดของห่วงโซ่อาหารละแล้วพอผมแค่รู้สึกว่าสเปคเหมือนกันเลย6สูบ 3,000 แถวเรียงแต่เดิมๆมันเป็นทวินเทอร์โบพอเป็นทวินเทอร์โบแม่งขับยากพอทำแรงๆแอดแม่งจะหมุนแม่งจะหมุนมาเร็วไปใช่มาเร็วไปแล้วปลายก็ไม่มีผมก็เลยจับใส่ซิงเกิลเทอร์โบเลยแต่ทำไมไม่ทำเป็นแบบท็อปเมาส์วันนั้นที่เริ่มไม่คิดว่าคนไทยจะบ้าคิดว่าคนไทยแบบอย่างน้อยแรงแล้วก็เอาเทอร์โบหมกแล้วก็คือขับทุกวันได้ผมเลยเริ่มจากสเต็ปแบบนั้นก่อนใช่เพราะจริงๆถ้าเปิดมาปุ๊บไม่ได้สังเกตไม่เห็นเทอร์โบไซส์ก็คือมาที่อยู่ข้างล่างเลยนะถ้าผมทำรถให้หน้าตาปกติใส่ไฟเดิมคือแม่งขับเนียนไม่รู้เรื่องคุณจะรู้ตัวอีกทีว่าแม่งบ้าคือค
คุณเจอแม่งกดใส่อ่ะใช่ จะทำสเต็ปประมาณนี้เนี่ยเราต้องยุ่งกับไส้ในไหม ไม่อันนี้ไส้เดิมตอนนี้ผมทำไส้เดิมเพราะว่าจุดประสงค์แรกของผมจะไปไกลได้อ่ะต้องรู้ก่อนว่าเริ่มต้นยังไงเพราะฉะนั้นผมลองเริ่มต้นจากศูนย์โดยการที่ว่าถ้าพังก็พังผมลองหาลิมิตเท่าที่ว่าแรงที่สุดเท่าที่ว่าใช้งานทุกวันได้แช่ได้ซัดได้ไม่มีปัญหาซึ่งลองมาตอนนี้น่าจะเกือบ2 ปีละ850ที่เครื่อง740ที่ล้อพอถ้าไปดูคลิปเก่าๆตอนที่งานยูโรแดกเลยเนี่ยไม่พักเลยนะคันนี้ผมวิ่งเปื่อยเลย ไม่พักเลยนะคันนี้วิ่งเปื่อยเลยอ่ะใช่อ๋อก็ตอนนี้ก็ยัง800กว่าอยู่ก็เหมือนเดิมไงไม่ได้ทำอะไรเลยแม่งแรงอยู่อย่างนั้นครับพี่แล้วเดี๋ยวก่อนเทอร์โบเราต้องใช้ไซส์อะไรอ่ะถ้าสเต็ปประมาณนี้เทอร์โบอันนี้ผมใช้เป็น G351050เราใช้เป็นการ์เรตใช่ครับเดี๋ยวก่อน G35 ก็ไม่เล็กนะก็ไม่เล็กนะพี่ก็1050ก็ตามสเปคมันคือสเปคเทอร์โบพันม้าแต่แค่ว่าไส้เรายังไม่ได้ทำใช่ทุกวันนี้ก็บูทอยู่2 บาร์ 1ก็วิ่งทุกวันแช่แต่ถามว่าคนบอกหูยพี่ผมขับ2 บาร์ทุกวันไม่ไหวไม่ใช่ปัญหาน้องก็แมปสวิตชิ่งได้เพราะผมก็ทำแมปไว้วันไหนผมแบบไม่ต้องกินน้ำมันมากไม่ต้องกะว่ากดแล้วแบบบูทมาขับเล่นกับเพื่อนรถไม่ได้แบบเวทใหญ่ผมก็เลือกแมปต่ำลงมาแล้วก็ไปปรับไฟปรับบูทปรับอะไรได้มันทำได้หมดทุกอย่างคือเทคโนโลยีแล้วอย่างสเต็ปประมาณนี้เราต้องทำอะไรบ้างแน่แหละโทโบอินเตอร์ครับแล้วก็อันนี้ที่เหลือพวกนี้มันเป็นกระจุกกระจิกใช่ไหมพวกนี้ของสวยงามทีนี้จะพูดในสิ่งที่พี่แบงค์ถามก็คือรถสำหรับผม50 ล้านล้านหนึ่ง300,000รถคือรถการทำงานเหมือนกันอยากให้เขาแรงเทอร์โบระบบไฟระบบน้ำมันจบแล้วก็เพิ่มเติมก็อินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยพวกระบบความเย็น cooling system แค่นั้นเหมือนกันครับก็คืออย่าง BM อย่างตัวเนี้ยเอาแค่คนที่มี M4 อยู่อยากทำแบบนี้ก็คือสเต็ปไม่ได้มีอะไรมากเลยไม่ได้มีอะไรมากแต่หลักๆก็คือกล่องหลักเลยก็คือกล่องก็คือเราก็ต้องมีกล่องคอนโทรลเพิ่มเพื่อจะใส่บางคนชอบฉีดเม็ดบางคนอยากจะฉีดน้ำมันเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นท่านี้เลยแบบไม่ใส่อะไรเยอะแยะได้ไหมก็ได้แต่คุณก็จะได้แบบสมมติคุณจ่ายตังค์100,000คุณก็จะได้คุณภาพ100,000แต่คุณบอกว่าวันนี้คุณอยากทำ50,000คุณก็จะได้แค่คุณภาพ50,000เพราะฉะนั้นจ่ายเท่าไหร่ได้เท่านั้นมองอย่างนี้ดีกว่าไม่อย่างพวกนี้มันต้องไปยุ่งกับระบบส่งกำลังไหมหรือของเดิมเขาอยู่เลยคันนี้ผมทำให้เอาใจขวัญใจแบบคนไทยดีกว่าว่าทำไม่เยอะมากแต่ก็เยอะมากสำหรับคนทั่วไปแล้วก็คือระบบส่งกำลังไม่ได้ทำอะไรผมทำแค่อัพคลัตช์เฉยๆอัพคลัตช์ใช่แล้วก็จุกจิกช่วงล่างก็ใส่โชคใส่เปลี่ยนบูทอะไรให้มันขับดีขึ้นก็ง่ายคันนี้มันก็ยังเป็นสเต็ปที่ไม่ได้สูงมากแค่เป็นซิงเกิลเทอร์โบในสเต็ปแรกๆใช่แต่ที่มันเซอร์ไพรส์คือเครื่องเดิมแม่ง800กว่าตัว ที่คนงงกันอ่ะแทบไม่ได้ผมพูดจริงๆผมไม่ได้ทำอะไรกับเครื่องเลยมันไม่ได้ทำอะไรเลยถ้าจากที่ฟังเนี่ยโทโบแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับระบบน้ำมันแล้วก็กล่องถ้าคนเล่นรถเข้าใจอยู่แล้วใช่แล้วก็รีแฟตจูนเอาก็คือถ้าอย่างที่เอิร์ธบอกในตอนแรกคือว่ารถพวกนี้M4 มันสตาร์ทแพงครับแต่ในการที่เราโมดิฟาย800ม้าเนี่ยถ้าจากที่ฟังมันใช้งบไม่ได้เยอะไม่เยอะการที่จะทำ800ม้าในญี่ปุ่นนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะโอ้โหเอาญี่ปุ่นก็อีกเรื่องนึงเอา R35 ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างเงี้ยผมไม่เคยรู้ว่ารถตัวเองวิ่งดีขนาดไหนจนวันหนึ่งไปวิ่งกับน้องเนี่ยน้องที่ร้านผมขับ R8 Super Charge V10 คันสีขาวถ้าพี่เคยเห็นน้องผมขับคันนี้ผมบอกว่ามึงปรับให้เต็มทุกอย่างเลยนะปิดแท็กชั่นเอาทุกอย่างเลยแมป4เลยสุดท้ายเลยออกไปพร้อมๆกันเกียร์3ในมอเตอร์เวย์1 2 3ออกผมว่าตั้งใจขับเลยหันซ้ายมาเฮียแม่งอยู่ที่เดิม คือแม่งเหมือนภาพนิ่งผมคิดในใจไอ้เฮียนี่มึงวิ่งอะไรขนาดนั้นวะวันนั้นเราจะทำให้รู้ว่ากับเครื่อง V10 ใส่ซูเปอร์ชาร์จคันนั้น750ที่เครื่องวิ่งกับคันนี้850แม่งวิ่งเป็นภาพนิ่งเลยคือผมเลยรู้ว่าอ๋อใช้ได้อย่างว่ารถขับ2พอลอยลำแม่งแรงใช่เพราะความเร็วปลายมันได้ใช่คันนี้เดี๋ยวก่อนนะเคยเขาทำไมเราวิ่งอยู่เท่าไหร่ 10.4 วิเอาเรื่องเลยนะตอนบนถนนนะจับแดกกี้อะไรอย่างเงี้ยครับลองเล่นดูแต่คันนี้ก็จำได้ว่าวิ่งไม่พักเหมือนกันแล้วทำไมถึงมีแอบใส่น็อตไปด้วยเนี่ยมันไม่ได้แอบดีกว่ามันเอางี้ผมเชื่อว่าวันนี้ผมอายุ30กว่าวัยรุ่นอายุเท่าเราแม่งต้องเคยเล่นเกม Need for Speed แล้วผมแค่รู้สึกว่าไอ้เฮียถ้ากูมีรถของกูเนี่ยกูอยากแบบกูฉีดน็อตได้แม่งแค่เป็นความแบบแค่นั้นเองซึ่งตอนนี้ก็ใส่ไว้เดินระบบอะไรทุกอย่างเสร็จหมดแล้วกะฉีดอีกทีตอนเปิดเครื่องเพราะตอนนี้น็อตพร้อมฉีดหมดแล้วเดินหมดทุกอย่างแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ฉีดเพราะว่าคือ850แม่งก็มันก็ได้เรื่องแล้ว
ก็คือพูดง่ายๆตอนนี้เครื่องยังไม่ถึงแสดงว่าก็ต้องมีโปรเจกต์ที่จะทำปะคันนี้อนาคตมีครับก็อนาคตว่าถ้าตัวนี้มันกลับมาฮิตกลับมายังคนยังเล่นอยู่ ผมก็จะอัพเทอร์โบอีกเพราะว่าเบื่อลูกนี้ละแล้วแสดงว่าตอนนี้มันมีเครื่องที่ฮิตกว่า S55 ก็ถ้าฮิตกว่า S55 ตอนนี้ก็ต้องเป็น B58 S58 ใช่ตอนนี้ก็ทำพร้อมกันหลายเครื่องเหนื่อยอยู่ คือง่ายๆเนี้ยมันเริ่มที่จะมันเป็นตัวจุดประเด็นให้คนไทยเห็นว่า BM มันไอ้นี่ดีกว่าเพราะหลังจากที่ผมเล่นไปแป๊บนึงอ่ะโอ้โหคนแม่งเริ่มมีแล้วนะแม่งมาขิงกันแม่งจะมาแข่งกับเราเพียบเลยเอาง่ายๆนะยุคสมัยเรานะถ้าเรียนที่มองเทพเราอาจจะเจอทุกคนนะขับแต่ JDM กันเดี๋ยวนี้ผมว่าเด็กใหม่ๆไม่ขี่ BM ไปหมดแล้วใช่สมัยผมนะ ขับแจ๊สขับแบบแคมรี่เอาไปแต่งเด็กๆสมัยก่อนแอคคอร์ดอ่ะโหแม่งเท่ละทุกวันนี้ผมเคยไปล่าสุดไปดูแม่งขับ718 เดี๋ยวก่อน มึงไปไกลมากเลยตอนนี้อย่างพวก M340 ก็ทำนี่ใช่ไหมก็ทำหมดครับอย่างตอนนี้กระแส M340 ในไทยเป็นไงบ้างอ่ะดีครับ M340 กระแสดีกว่า M2 เพราะอันเนี้ยเราพูดอย่างนี้ดีกว่าคนจะเล่นอะไรดูที่ต้นทุนรถก่อนต้นทุนรถ M240 แพงกว่า M3 แพงกว่า M340ไอเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยสตาร์ทเนี่ย4 ล้านกว่า M340 เนี่ยซื้อมือ2กันหรือเริ่มใหม่ก็3 ล้านตอนนี้เหลือประมาณ2 ล้านกว่าก็ได้รถสวยๆแล้วเพราะฉะนั้น240มันเลยน้อยแต่340เนี่ยบูมมากในราคาที่มันเอื้อมถึงได้ง่ายกว่าพวก M3 แล้ว4ประตูเอาง่ายเด็กหลอกพ่อแม่ได้รถคันแรกขอเป็น BM M340 4ประตูไม่ต้องสปอร์ตเด็กมหาลัยก็หลอกพ่อแม่ได้พ่อแม่ก็ไม่รู้ก็เท่ากับว่าตอนนี้ของเอิร์ธเนี่ยหลักๆจะเป็นพวก M340 กับ M240 ที่จะเป็นวัยรุ่นเยอะกว่าจริงๆแล้วหลักของผมเลยอ่ะเป็น M เลยเป็น M เลย M3 พวกเครื่อง S58 อ่ะผมเริ่มจาก S55 กับ B58 นะแต่ลูกค้าแม่งกลับมาติดตัว M แท้ที่เพราะว่าอันนี้ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาเรียก Baby M ยังไม่ได้เป็นแบบ M แบบ M 100%เพราะระบบช่วงล่างต่างกันคนละแบบเลยแต่พวกนี้ขับ4นี่ก็ขับ4เหมือนกันนี่ก็เป็น X Drive เหมือนกันแต่ว่าใช้คำว่าความนุ่มความเฟิร์มพวกระบบ suspension อะไรมันเทียบเท่า M ไม่เหมือนกันมันสู้ M ไม่ได้ลูกค้าผมถามว่าอะไรเยอะจริงๆตอนนี้ S58 B58 อะไรพวกนี้เยอะมากที่มาทำเครื่องนะใช่ครับถ้ากับว่า M เราก็เยอะแต่ว่าอันเนี้ยวัยรุ่นต้องง่ายกว่าคือพี่เคยได้ลอง M340 แต่ว่าเป็นตัว Series F เนาะตัวเก่าตัว Gen 1แค่ขับเดิมๆก็แรงนะใช่ แล้วตอนนี้ M340 ที่เป็นเจนใหม่ๆตอนนี้ของเราทำแรงม้าอยู่เท่าไหร่เราไม่รู้เอาง่ายๆเบสิกสตาร์ทเลยถ้าขึ้นซิงเกิลเทอร์โบเป็นเรียกว่าบิ๊กินเนอร์แล้วกันตอนนี้เครื่องพันหมดไส้เดิมนะผมพันหมดแรงม้าอยู่ที่พื้นประมาณ860 870ถ้าเกิดคุณอยากได้แบบนี้ผมดีดนิ้วเลยผมทำซ้ำๆอยู่แล้วนี่ก็เพิ่งทำไปอีกคันหนึ่งเสร็จไปแล้วแต่ถ้าเกิดบอกว่าอุ้ยพี่ผมไม่ไหวขนาดนั้นแรงไปก็อย่างที่บอกไงผมทำบรรทัดฐานให้ประเทศไทยแล้วว่าเนี่ยเครื่องตัวนี้ผมทำแม็กเนี่ยมันประมาณนี้ถ้าเกิดคุณทำไม่ถึงผมอ่ะมันก็ไม่พังหรอกคือจริงๆ B58 เราแค่เขาเรียกไงนะแฟตกล่องใช่ใช้คำว่ารีแฟตแล้วกันรีแฟตกล่องแล้วก็เติมของเข้าไปแค่นั้นเองแค่แบบรอบนอกก็ต้องมี600แล้วปะหรือเกินเอาง่ายๆสเตจ2เนี่ยซื้อมามีท่อมีกองเนี่ยผมส่งแรงม้าได้ลงพื้นเนี่ย500สบาย500สบายเลยขี่แอร์เย็นเพลงเพราะเย็นผมว่ามึงเหนื่อยก่อนรถอ่ะ เพราะแม่งไม่พังแน่นอนชิวๆสเต็ปของมาร์กนี่เรียกว่าน่าจะใหญ่สุดในบรรดาลูกค้าป่ะหรือว่าก็มีสเต็ปนี้หลายคันละตอนนี้โดนแซงแล้วรถมาร์กอ่ะมันเสร็จมาแบบนานแล้วเรื่องความแรงไม่ได้ติดแล้วเพราะตอนนี้ในเครื่องเดิมอ่ะอย่างนี้ผมเล่าให้ฟังนิดนึงว่าต่างประเทศเดี๋ยวนี้มันมีชาเลนจ์ใหม่เครื่องเดิมเกียร์เดิมแต่ว่ากูจะไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนระบบส่งกำลังแล้วก็ทำไปวิ่งให้มันแบบได้เวลาเทอร์โบเดิมอะไรเงี้ยทุกวันนี้ M หรือพวกเนี้ยต่างประเทศเทอร์โบเดิมของเดิมๆเครื่องเดิมเนี่ยแม่งก็วิ่งกันแบบ9ก็มีนะซึ่งของมาร์กตอนนี้เวลาที่ทำไว้ได้ดีที่สุดถ้าผมจำไม่ผิด9.8 แต่เป็นยางแบบนี้นะไม่ใช่ไอยางที่ไปเพิ่งเปลี่ยนล่าสุดใช่ประมาณไหนทำอะไรไปบ้างเอาง่ายๆคันนี้ฝาแฝดกับไนท์ฟูลี่เลยเหมือนกันเลยเครื่องเดิมรอบนอกเต็มแต่รถมาร์กพิเศษอย่างหนึ่งคือวันนั้นผมบอกว่าผมจะทำเกียร์เต็มเพราะว่าเครื่องอ่ะมันไหวอยู่แล้วแต่เดี๋ยวระบบส่งกำลังจะพังคันนี้เป็นคันแรกที่มีทุกอย่างในเกียร์มีทอร์คคอนเวอร์เตอร์มีไดชาร์ปราวเกียร์มีคัทคันนี้เต็มที่สุดในไทยคันแรกเลยเพราะว่า B58 เนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องเดียวกับ
ซูเปอร์ ครับ A90 ครับ ของแต่งก็เหมือนกันเลย เหมือนกันครับใกล้ๆกันเลย เพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่เรารู้กันเนาะ A90 ที่อเมริกาแม่งก็7แล้ว 7 ใช่ กลางๆที่ไทย ที่ไทยก็พี่กูดี้วิ่ง ก็ 8.5 83 83 ก็คืออันเนี้ยเครื่องเหมือนกัน เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวก่อนนะ AM340 ก็ B58 เหมือนกัน เหมือนกันครับ อ๋อ ก็เท่ากับว่าสเต็ปเนี้ยก็ยังถือว่าเป็นสเต็ปที่ยังไม่ได้โหดมากกำลังดี ถามว่าสเต็ปเนี้ยใช่ครับไม่ได้โหดมากกำลังดีคือใช้งานขับทุกวันได้ เต็มที่คุณบอกเฮ้ยพี่มันดูดสดมันอันตรายใส่กองได้เนี่ยก็มีพื้นที่ใส่กอง ใช่ โทโบไซส์อะไรครับอันนี้ อันนี้ผมเลือกเป็น 6670 Next Gen ครับ 6670 อ๋อ ก็สเปคเอาง่ายๆว่าพัน แต่คันนี้แรงม้าอยู่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ล่าสุดที่ผมวัดไปถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณ 860 กว่าที่ล้อที่เครื่องก็พันนิด ก็คือพูดง่ายๆใกล้กันเลย ใกล้ๆกันแต่ว่า แค่ท่าโทโบไม่เหมือนกัน ถ้าเทอร์โบไม่เหมือนกันแล้วก็เทคโนโลยีของ B58 ดีกว่า S58 เอาง่ายๆว่าอันเนี้ยปู่ อันเนี้ยหนุ่ม หนุ่ม ก็เดิมพันแต่ถ้าอันเนี้ยเดิมพันน่าจะกระจาย อะไรอย่างเงี้ยตามยุคใช่ แต่ด้วย B58 เกียร์มันก็จังต้องใช้มีทอร์คคอนเวอร์เตอร์มีที่ต้องใส่พวก อันนี้อธิบายให้สิ่งที่พี่แบงค์ถามเพิ่มเติม S55 หรือฝั่งขวาเนี้ยคือเกียร์ DCT ซ้ายมือคือเกียร์ ZF ไม่เหมือนกันนะ เป็น ZF ไม่เหมือนกัน 8 ใช่ ถามว่าต่างกันยังไง DCT เป็นเหมือน 2 มือเกียร์1จับเกียร์2รอจับพอ2จับ3รอจับมันจะจับสลับอย่างเงี้ยแต่ที่นี่มันเหมือนมือแบบเนี้ยมันเปลี่ยนแบบคือผมว่าแม่งเอาถ้าความรู้ผมนะเกียร์เดียวที่เร็วกว่า ZF นะคือเกียร์ของโคนิเซกแต่ตอนนี้ถ้าสำหรับผมนะ ZF คือเกียร์ที่เร็วที่สุดในโลกในโปรดักชันคาร์ที่ไม่ใช่ไฮเปอร์คาร์ใช้คำนั้นแล้วกันแต่คือถ้าพอแรงม้าเยอะเราก็ต้องอัปเกรดมันตาม ก็ธรรมดาคนเราจะยกของหนักก็ต้องแข็งแรงขึ้นแค่นั้นเลยเพราะตอนนี้ B58 ก็อย่างที่บอกเนาะพันฝ่ากันแล้วใช่แต่อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าทำให้เห็นว่าเครื่องเดิม 3,000 ซีซีก็ทนได้ประมาณนี้ แต่ถ้าจะเอาเป็นบ้าเป็นหลังก็ต้องไปหาพี่กู๊ดว่านั่นคือเห็นยังว่า B58 ที่เป็น 3.2 สโตรกใหญ่ 1,500 ม้าหรือพันกว่า anyway เขาก็วิ่งได้ยังไงประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นประมาณนี้ ใช่ ตอนนี้สเต็ปประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะกำลังฮิตเพราะว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยก็คือขี่ใช้งานได้ปกติเลยใช่เพราะว่าคันนี้ต่อไปเดี๋ยวก็ต้องทำไส้เพราะว่ามันก็เบื่อพี่มันทำไปเรื่อยๆมันก็ชินเท้า เห็นว่าเคยมีโปรเจกต์กำลังจะทำรถแดกอะไรพวกนี้ไหมมีครับก็ตอนนี้อันนี้ก็ต้องบอกตัวเป็นลูกค้าแหละเขาอยากทำแต่ปัญหาที่ตอนนี้มันช้าเนี่ยเวลาเราสั่งของต่างประเทศเนี่ยอเมริกากว่าจะมาไม่ว่ากว่ามันจะตอบคอนเฟิร์มทุกสิ่งทุกอย่างกว่าของจะมาก็ช้าเราก็เลยทำเสร็จช้า2ผมคิดว่านะผมเป็นคนแรกและคนเดียวตอนนี้ที่เริ่มเปิดเครื่อง S58 ก็คือเครื่องของ M3 หรือ M4 หรือ M2 นั่นเองประกอบทุกอย่างทำพอร์ตทำทุกอย่างเองอินไซต์ในเครื่องเหมือนวันนี้ที่พี่อ๋อทำผมน่าจะเป็นคนแรกในไทยที่ทำตอนนี้ซึ่งตอนนี้เครื่องก็ที่พี่แบงค์เห็นรูปขึ้นไปหมดละเริ่มละเหลือเอาเข้ารถไวริ่งสายไฟระบบน้ำมันก็เลสเซว่ากุมภาเจอกันกุมภาออกขวดแน่นอนบนถนนแล้วบอดี้ M3 G80 ครับเป็นบอดี้ใหม่เลยใช่ครับตอนแรกคิดว่าเจ้ามาร์กเนี่ยจะทำเป็นรถแดกสุดท้ายก็คือเป็นแค่ซิงเกิลเทอร์โบวิ่งก่อนเดี๋ยวมาร์กก็ทำครับเพราะว่าอย่างที่บอกคันนี้มาร์กอะทำไปขับไปพอเราทำไปขับไปมันจะไม่ได้ทำเยอะมันก็แก้ปัญหาของมันแล้วล่ะแต่มันซื้อ M3 เพิ่มอีกคันหนึ่งแล้วคันนี้เดี๋ยวมันก็จะทำอย่างที่มันอยากทำแก้ปัญหาง่ายดีไม่เป็นไรอันนั้นพลังแม่มัน หนักแม่มันแม่ขอโทษครับพาลูกแม่ลำบากเลยอันนี้คือแก้ปัญหาง่ายเลยแล้วก็เดี๋ยวจะละเลงกับตัวนี้พี่อยากรู้อีกอย่างหนึ่งแล้วมัน B58 เหมือนกันกับซูปราใช่ไหมแต่ซูปราเป็นขับหลังครับอะไรนะ X Drive เนี่ยมันเป็นขับ4ครับแล้วพอทำแรงๆอ่ะมันต่างกันไหมมันดีกว่าไหมพอมันเป็นขับ4ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ถ้าคุณดูรถแดกเยอะคุณจะคิดอะไรไม่ออกละมันจะเบลอไปหมดว่าอันไหนดีกว่าเร็วกว่าแต่สำหรับผมรถขับ4ยังไงมันก็ดีกว่าสำหรับสตรีทยูทใช้งานมั่นใจแต่ถ้าถามว่าถ้าแดกอยู่ที่จ่ายตังค์จ่ายเยอะ2ล้อก็แซง4ล้อได้อะไรอย่างนี้เราใช้คำนั้นดีกว่าง่ายๆเพราะฉะนั้นสำหรับลูกค้าที่จะตัดสินใจถ้าคนชอบซูเปอร์ไม่ต้องกลัวว่าทำแรงแล้วจะวิ่งไม่ตรง
ตรงเหมือนกันแต่จ่ายตังค์เยอะกว่า อืม ผมใช้คำนี้แล้วกันขับ 2 จะวิ่งสู้ขับ 4 จ่ายเงินเยอะกว่า แต่ถ้าขับ 4 สู้กับขับ 2 จ่ายเงินน้อยกว่าก็สู้ได้แล้ว เอาง่ายๆว่า M240i กับ M340i เจนเก่ามาก็ได้ หรือ M240i สู้กับซูเปอร์ถ้าเจอกันบนถนนนะ ออกพร้อมกันนะ ยังไงซูเปอร์ก็โดน แต่ถ้าลอยไปเกียร์ 2 เกียร์ 3 แล้วแต่ฝีมือกับใจละเพราะมันไม่เกี่ยวกันแล้ว มันไม่ได้ต้องอาศัยช่วงกิฟตอนแรกแล้ว เพราะมันลอยไปแล้วก็เหมือนกัน เพราะก็เคยลองกันที่อเมริกาเนาะรถ 90 เรากับพวกนี้ โอ้โห กระโดดกันคนละเรื่องเลย โอ้โห ไอ้เหี้ย M3 อันนี้ไปเหมือนเมียโทรตามแล้วอะ ไปเลยอะไอ้เหี้ยไม่มีช้าเลยอะ เป็นโปรเจกต์ที่ทำอยู่ก็ต้องรอดูอนาคต ใช่ เพราะว่าวันนี้ก็ใส่ล้อนี้ใส่ BBS ดูลากลับมาเพราะว่าเอามาใช้สตรีท จริง ๆ แล้วก็อย่างที่พี่แบงค์บอกก็คือมันก็เหมือนอเมริกาเขาอยากให้เรารู้อะไรเขาก็จะถ่ายแบบนั้น ถามว่าตอนนี้ก่อนหน้านี้ถ้าคนเห็นหรือโซเชียลของที่ร้านหรือของมาร์กเนี่ยมาร์กมันก็ไปใส่บีทล็อกขับเล่นวิ่งยางนิ้วอะไรวิ่งเล่นแล้วล่ะแต่พอถามว่าแล้วทำไมพี่ไม่ใส่วิ่งตลอดมึงโอนค่ายางมาด้วย ใช่ เดี๋ยวกูวิ่งทุกวันเลย เพราะว่า4เส้นเนี่ย100,000 กว่าต้องเห็นนะ แล้วยางพวกนั้นมันกิน อยู่แล้ว มันกิน ใช่ เพราะฉะนั้นพอเราก็เหมือนฝรั่งอ่ะวันเนี้ยเราขับเล่นเราก็เปลี่ยนล้อถ้าอยากสนามได้เปลี่ยนล้อเลย ก็วิ่งได้เลยใช่ เรื่องยางมันแพง จางมันแพงด้วยแล้วก็ผมอธิบายอย่างนี้ด้วยว่าสิ่งที่คุณเห็นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรื่องจริงเสมอเพราะว่าไปวิ่งยางพวกนั้นถ้าเลี้ยวมันโยกเยกมันอะไรต่างๆ แล้วก็ความสิ้นเปลืองของยาง เจอพื้นลื่น อ๋อไม่ต้องห่วงครับ เป็นลูกข่าง ถ้าเจอน้ำนี่คือเป็นลูกข่างแน่นอน BM ที่นู่นนี่หมั่งซีโซกันมาเยอะนะครับ ใช่ อยู่ที่ความห้าว แต่อันนี้ก็ทำให้เห็นว่ารถสมัยเนี้ยคันนี้วิ่ง9เปลี่ยนล้อก็วิ่งถนนแอร์เย็นเพลงเพราะรับแฟนไปนู่นไปนี่ได้อยากลงสนามก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางลงได้เลย เราทำให้มันแบบ flexible ใช่ ก็หลักๆส่วนใหญ่พวกงานพวกนั้นก็จะไปอยู่อีกช็อปหนึ่งที่เรา ใช่ครับ ทำ ถ้าเกิดว่าทำเครื่องทำอะไรแต่ถ้าเซอร์วิสเล็กๆน้อยๆผมก็ทำตรงนี้เพราะรถมาร์คเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทำอะไรก็ทำง่ายๆตรงนี้ แล้วที่เหลือ M-Tech ในตรงเนี้ยก็คือจะเป็นโรงแรมจอดรถเฉยๆ ก็จะเป็นโรงแรมแล้วก็เก็บรถขายรถเพื่อนรถฝากอย่างพี่แบงค์ไปต่างประเทศพี่ต้องไปออกทริปไปอเมริกา3 เดือน ไม่มีคนดูแลน้องน้ำส้มเลยเอามาจอด ก็เอาง่ายว่า3 เดือนกลับมาสตาร์ทติดขับได้เหมือนเดิมแน่นอน ก็มีคนดูแลตลอด ใช่มีคนดูแลตลอด โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วขอลองเสียบฟิล 240i หน่อย ขอต้อนรับเข้าสู่ M-Tech Airline M-Tech Airline เอาเบาๆพอ เสียงเอาเรื่องเหรอเอาจริง M240 ก็หล่อนะแต่แปลกว่า M2 ราคาสูงกว่า M340 ตอนนั้นเราเคยเอาเพราะ M240 มันเป็น2ประตูไง M340 มันเป็น4ประตูเอาเรื่อง โอเคนะพี่เนาะไป โอ้ยเพิ่งเคยเห็นจอโคตรเท่เลยวะ ใช่ครับ แต่ในรถไม่ได้ยินเสียงเลยอะ ใช่ข้อดีของ BM คือมันก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกเราจ่ายเงินเยอะขึ้นแต่ว่ามันเก็บเสียงดีอะพี่ ในรถไม่ได้ยินเสียงเลยอะพวงมาลัยโคตรล้ำเลย ใช่เปลี่ยนให้ลบไปงั้นแหละ ใช้อยู่ไม่กี่ปุ่มเสียงตัวโบบีดเหรอ ใช่ พวงมาลัย ใช่ Zetec ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือพวง steering wheel เป็นคาร์บอนเบามาก แล้วมันทำปรับอะไรได้บ้างอะ โอ้โหแล้วแต่พี่ใส่เลยอะ อ๋อเหรอ คือเอาง่ายๆแม่งเหมือนคีย์บอร์ดเกมอะพี่ตอนเนี้ยใช่เราจะปรับปุ่มนู้นปุ่มนี้แล้วเราก็เอาสติกเกอร์มาแปะเปลี่ยนนู่นนี่นั่นได้หมดเลยคือทุกวันนี้รถแม่งเริ่มจะเป็นเหมือนเกมเข้าไปทุกทีแล้วอ่ะ แล้วไอ้พวกรถแบบนี้เวลาเปลี่ยนพวงมาลัยนี้มันลำบากปะเซตอัพยากปะ ไม่พี่ถ้าทำที่บ้านก็ได้เลย อ๋อเหรอ ใช่ง่ายมาก แต่คือรถสมัยใหม่มันเปลี่ยนพวงมาลัยซิ่งแบบยุคก่อนไม่ได้เพราะมันระบบมันเยอะกว่าใช่ไหม ใช่แต่อย่างที่ผมบอกว่าข้อดีของเทคโนโลยีสมัยนี้ก็ Zetec Mattec
JQ Work Anyway แบรนด์อะไรก็ได้สุดท้ายแล้วคือมันก็คือซอฟต์แวร์เราก็ถ้าผมจำไม่ผิดบางคนแม่งเอาพวงมาลัยเกมหรือพวงมาลัยรถเนี่ยไปใส่เล่นเกมได้เลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอ้นี่เมื่อกี้ก็คือปรับบูทอะไรในนี้ได้เลยเหรอ ใช่ครับเนี่ยเราก็เลือกปรับแมปเลือกอะไรได้เลยอย่างวัดเอทานอลผมก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเนี่ยเราขับอยู่นะก็กดดูโอเคเอทานอล50 ปล่อยกดดูใช่ก็คือตั้งแต่มีเทคโนโลยีแบบเนี้ยคือผมเป็นสายสืบปั๊มน้ำมันอะปั๊มไหนเอทานอลแรงกูเติมปั๊มนั้นปั๊มเดียว เรารู้ไหมมันวัดได้ฮะ ผมเป็นหน่วยเช็คเอทานอล แต่มันก็เหมือนรถบ้านทั่วไปเลยนะ เนี่ยก็นี่ก็เกียร์เต็มนะแอร์เย็นเพลงเพราะ นี่ถ้าไม่ได้แบบแป๊บตรงอะไรก็จะเงียบกว่านี้เลยนะ โอ้ยเงียบเลย แต่ปัญหาคือมันไม่แรงแล้วมันก็อั้น มันอั้นไปฮะ ใช่ผมไม่ค่อยชอบมันอั้น เดิมๆเข้ามาก็เป็นอย่างนี้เหรอ ใช่ ก้อนอย่างนี้มาเลยเหรอ ใช่ครับแล้วถ้าบางคนไม่มีทีมนี้ก็เปลี่ยนของแต่งอะไร คือทุกวันนี้ของแต่งมันเยอะพี่เทคโนโลยีมันเยอะ พูดง่ายมาว่าใส่แค่เบาะตัวเดียวที่เหลือยังแบบรถบ้านอยู่เลยเนาะ ใช่ ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะคือแต่งมากแต่งน้อยมันอยู่ที่ใจคุณ แต่อย่างที่ผมคันนี้มาร์กมันทำก็คือ เราต้องการทำให้เห็นว่าก็ไอ้ที่อเมริกาเขาว่าเล่นกันอ่ะ หรือรถ 90 ที่มันทำไม่จบหรืออะไรทุกวันนี้อยากชวนเพื่อนๆมาศึกษาแล้วก็เล่นอะไรใหม่ๆมันคือเราไม่ได้มีเงินแต่เราเป็นคนรักรถชอบรถเพราะฉะนั้นมาเล่นด้วยกันมันก็หนุกอะไรอย่างเงี้ยไว้ใจอู่ไหนทำกับใครเพื่อนกันเด็กทำเองทุกวันนี้มันเยอะพี่มันเยอะเพราะตอนนี้มันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ใช่ ที่อเมริกาก็ตอนนี้ก็พวกเอ็มนี่ก็ฮิตกันเหลือเกินอเมริกาแม่งเล่นแบบเล่นกันหนักมากอะแค่ขี่ธรรมดาไม่ใช้งานครับเสียงโอ้โหแม่งมีเลย โอ้โหแม่งหอนดี ตัดใช้งานเลยเป็นยังไงคือ ก็โชคมันเป็นโชคซิ่งอะเนาะมันก็จะมีบ้างมันอาจจะไม่ได้แบบว่านุ่มนวลเหมือนตอนของเดิม ใช่ ขนาดนั้น อย่างอันนี้ใส่โชคอะไรกัน อันนี้ผมใส่ KWV 3แล้วก็เซตติ้งช่วงล่างเป็นสูตรของเรา แล้วก็ใส่พวกของแบบอย่างที่ผมบอกเสริมความแข็งแรงนิดนึงอะไรอย่างนี้ เพราะว่าถ้าแรงม้าขนาดนี้ถ้าเราไม่ทำนี่ไม่ไหวอะ ไม่ได้คิดจินตนาการง่ายๆเลยอยากให้ทุกคนเข้าใจ คือทำรถเนี่ยไม่ใช่อู่หรือใครอะเขาอยากจะหลอกให้คุณใส่ของเยอะหรอกแต่ถ้าเกิดเจตนาที่คุณอยากได้รถต้องขับดีแบบนั้นแบบนี้นู่นนี่นั่นคือทุกอย่างมันก็คือต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อเหมือนที่ผมบอกยกของหนักก็ต้องมีแรงเยอะจะเป็นนักวิ่งเร็วก็ต้องมีการซ้อมมีรองเท้าที่ดีอุปกรณ์ที่ดีมันเหมือนกันครับมันซิมเปิลมากเพราะว่าถ้าแรงม้าเราเยอะเราไม่ทำพวกนี้ก็คือเหมือนเอาชีวิตไปทิ้งอ่ะ คือคุณทำรถ700 ม้าแต่คุณบอกว่าที่เบรกเดิมๆช่วงล่างเดิมๆเฮ้ยโอ้โหมันไม่เกิดอุบัติเหตุหรือมันไม่เกิดจังหวะฉุกเฉินก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดคุณขับมาอยู่ดีๆแล้วมีป้าออกมาเซฮัลโหลคุณแบบฮัลโหลไอ้ลูกมาเร็วเหรอเบรกไม่ทันก็ทิ้งทั้งคันอ่ะแต่คันนี้ก็มีเปลี่ยนเบรกปะคันนี้ก็เปลี่ยนเบรกครับแต่มาอัพเป็นเบรกข้างหน้าเป็น M ตัวเป็น M เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ข้างหลังก็ผมจำแบรนด์ไม่ได้เพราะว่าข้างหลังต้องเปลี่ยนเพราะต้องใส่ล้อ15ครับอ๋อเพราะว่าที่ว่าตอนหลังจะใส่บีทล็อกใช่ปะใช่ก็เลยต้องเปลี่ยนให้มันเล็กลงเหมือนจะใส่วีวูดป่ะเมื่อกี้ใช่ถ้าผมจำแบรนด์ไม่ได้น่าจะวีวูดครับก็คือเพื่อจะสำหรับไอ้บีทล็อกนี่แหละใช่แล้วก็เราก็เนี่ยอย่างขับถนนได้ด้วยแล้วก็อยากแข่งสนามก็แม่แรงตัวหนึ่งกับประแจอันนึงก็เปลี่ยนล้อ4 อันก็จบละใช่ก็บูได้เลยใช่ครับคันนี้ก็ต้องปิดแท็กชั่นเพราะว่าถ้าไม่ปิดแท็กชั่นก็วิ่งไม่ได้อ๋อเหรอเพราะว่าตัดหมดพี่เอามาตัดหมดเลยเหรอใช่ครับมันจะตัดแอร์เย็นเป็นรถบ้านเลยใช่ลองเล่นๆก่อนปรับโหมดก่อนถ้าสับได้รอบของมันก็เอาใจอยู่นี่เราต้องกดเองฮะที่เรากดเองเพราะว่าพอขับด้วยรถที่ความแรงมากๆดีกว่าเราขับเป็นแบบแมนนวลมันจะด้วยสายตาเราการตัดสินใจของเราคอมพิวเตอร์มันไม่เห็นข้างหน้าไงเราจะรู้ช่วงชูดช่วงอะไรมันก็จะสบายใจกว่าใ
คนละแบบเลยนะ ติดปุ๊บแม่งแป๊บเดียวแม่งถึงข้างหน้าเลยอ่ะ แล้วก็ต้องเหลือระยะเบรกเผื่อไว้ แต่มันไปแบบสมูทมากเลยนะ ใช่ ก็อย่างที่บอกว่าขับแบบเป็นรถบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยขับเล่นได้ เนี่ยก็คันเร่งสบายๆขับคุยกัน โยนเนื้อนิ่ม ใช่ ๆ มีแพดเดิลชิพดูมันด้วยนะ ใช่ ขับสนุกใช่แล้วถ้าเกิดว่าคนถามว่าอีกหนึ่งคำถามที่ผมมักจะเจอบ่อยทำขนาดนี้เปลืองน้ำมันไหม มันไม่เปลืองพี่เพราะว่าอะไรวะรถแม่งมี8เกียร์ เอารถมี8เกียร์ เนี่ย เราขับอยู่ตอนเนี้ย เกียร์ รอบ 8 นะ1,000ความเร็วอ่ะ104เปลืองตรงไหนอะ ไอ้คันนี้มันอย่างนี้เติมอะไร ผมเติมได้ทุกน้ำมันคันเนี้ยเพราะว่าผมมีเฟกฟิลแล้วก็เราคาลิเบรตแมปไว้หลายๆแมปได้ เนี่ยอันเนี้ยความแรงที่แบบว่าขับเล่นๆ เพราะว่าคันเนี้ยเอทานอลตอนเนี้ยอยู่ที่เดี๋ยวผมเช็คก่อน อยู่ที่50เนี่ยเช็คให้ดู ไม่เห็นหรอก ใช่ อยู่ที่50ใช่ ethanol 50แล้วก็วิ่งแค่สักแมปที่บูทไม่ต้องเยอะไฟไม่ต้องแก่ วิ่งแมป1พออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าความจริงของมันถ้าผมวิ่งแบบแมป3แมป4อย่างเงี้ยพี่นั่งไม่ได้แล้วอ่ะปิวเลยอ่ะ มันแรง มาใช่ อันนี้มันก็แบบที่กำลังขับใช้งาน ใช่เนี่ยแบบขับใช้งานคุยเล่นนั่งคุยกันถ่ายวิดีโอ เพราะถ้าเกิดว่าผมกดเต็มๆอ่ะพี่ถ่ายพี่สะบัดไปข้างหลังเลยอ่ะ มันดึงจริงคันเนี้ย อย่างนี้เติมอะไร EE ป่ะหรือว่าถ้าสมมติว่าโหมดประมาณอย่างเงี้ย ถ้าโหมดนี้ตอนนี้ผมเติมเนี่ยเป็นช่วงคาบเกี่ยวตอนแรกคันนี้เติม E20 แล้วก็ก่อนมาร์คไปต่างประเทศเนี่ยมันเติม E85 ทับไปก็เป็น E50 เป็น E50 เท่ากับรถคันนี้น้ำมัน E50 ผมก็ใช้เลือกแมปตามที่เราจูนไว้เราต้องมีความรู้ติดตัวนิดนึงในการเล่นรถพวกนี้เพราะว่าเอาง่ายรถมันฉลาดคุณต้องฉลาดเท่ามัน เพราะไม่งั้นคุณจะไม่เข้าใจมันแล้วก็อาจจะทำให้มันพังได้ใช่ แต่ถ้าเทียบกันเกียร์อันนี้กับคันไนท์ฟิวรี่อ่ะ ครับ มันจะกระโชกพวก5ต่างกันปะอันนี้มันดูสมูทเนาะ อันนี้มันเป็นอย่างที่ผมบอกอันนี้มันจะไปเป็นแบบคือ DCT เร็วไหมสมมุติผมว่าให้ DCT เร็วแบบ2 วิ ZF แม่งระดับแบบ1 วิอ่ะคือต่างกันแบบอย่างนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องของความไวของมันเฉยๆ แต่อันนี้มันเหมือนจะไปแบบสมูทเรื่อยๆ ถ้าภาษาผมคือไปเป็นเหมือนเสียงเดียวอ่ะBM นะครับเกียร์ ZF เนี่ยรถที่เร็วคือรถเปลี่ยนเกียร์แบบเหมือนไม่รู้เรื่องอ่ะถ้าไปลองดูในระดับพวกแบบ World Cup อ่ะลองฟังเสียงเกียร์มันดิฟังโคตรยากเลยเฮียรถมึงอยู่เกียร์เฮียอะไรวะแบบงึงแบบเฮียมึงดังแบบกูไม่รู้เลยว่ามึงรถเกียร์เฮียอะไรนอกจากแบบถ่ายดูที่หน้าจอรถอ่ะคือรถ BM อย่างที่ผมบอกมันเหมือนซุปเปอร์คาร์ไปแล้ว คือคุณสามารถเซ็ตให้มันเป็นไปตามที่คุณชอบได้คุณไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยแรงตลอดหรือเบาตลอดหรืออะไรคุณสามารถเซ็ตได้หมดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองแบบไม่เล่นเกียร์ให้พี่ดูแบบขับไปเรื่อยอ่ะติดบูทปั๊บแม่งถึงข้างหน้าเลย ผมบอกเลยว่าไม่ติดบูทกับติดบูทนี่แม่งคนละเรื่องเลย ติดแค่นิดเดียวเองนะ ใช่พอติดปุ๊บแม่งแบบแม่งไปเลยเนี่ยไม่ต้องเครียดไม่ต้องจำเป็นต้องสับเกียร์ทุกอย่างมันสมูทหมด ก็เปลี่ยนให้เราเอง ใช่อยู่ๆกดคันเร่งครึ่งนึงก็คือถ้าติดบูทแม่งคนละคันเลยอะ แล้วคือความโกงคือรถแบบนี้แม่งใช้งานได้ทุกวันสบายๆเลย ใช่ใช้งานได้คุณขับเล่นแบบเนี้ยจริงๆที่เรานั่งเล่นขับไปคุยไปนี่ก็ชิลไม่ได้มีแบบปัญหาอะไรแล้วเกียร์ก็อย่างที่บอกลองมองย้อนกลับไป Honda ทำเกียร์เต็ม90ทำเกียร์เต็มแม่งลำอยู่อย่างเงี้ย ขาแม่งก็โอ้โหหนักเว้ยอันนี้แม่งเฮียขับไปคุยไป ขับง่ายไหมขับไปสยามอะไรอย่างงี้สบายไหมของมา โอ้โหไอ้เจ้าของรถนี่ยิงตัวขี้โม้เลย อะไร คืออยากไปไหนอะเซเว่นพารากอนจะเช็คอินที่ไหนอะขอแค่บอกไปหมด คือเราต้องการให้คนรู้ว่ามันใช้งานได้จริงๆเพราะว่าเราไม่ได้อยากชวนทุกคนมาเล่นแล้วไม่มีความสุขเราอยากชวนเพื่อนๆมาเล่นแบบนี้ให้มันมีคอมมูนิตี้ผมก็อยากมีเพื่อนเยอะแบบ Honda อยากมีเพื่อนเยอะเหมือน JDM แต่แค่วันนี้เราก็ถือว่าเราเป็นคลื่นลูกใหม่ที่พยายามผลักดันวงการรถยุโรปก็พี่แบงก์ก็น่าจะเห็นผมว่าพยายามดันมาพักหนึ่งแล้ว
ดีกว่า ในประเทศไทยแต่อเมริกาหรือประเทศอื่นเขาก็เริ่มไปไกลกันแล้ว มันนานแล้ว ใช่เนี่ยตอนนี้ที่ผมขับอยู่คันเร่งประมาณ 20%เดี๋ยวผมลองพ้นโค้งผมจุ่มสักครึ่งหนึ่งเกียร์ก็ยังไม่ดีมากเพราะว่าเขาเรียกอะไรอ่ะถ้าเราจุ่มอีกเดี๋ยวแม่งก็เชนไปเรื่อยอ่ะใช่เนี่ยพี่ว่าไงล่ะ เสียงแม่งเปลี่ยนเลย พี่ว่าไงอ่ะพอจุ่มนิดเดียวคือมาเลย หนึ่งอย่างที่ผมบอกความฉลาดคือรถอะเทอร์โบใหญ่ แต่อย่าคิดเหมือนแบบ2J ใส่แบบที่88แล้วแบบบูทจะมาช้ามันมาช้าเพราะมือขาคุณอะมันไม่เร็วแต่อันเนี้ยผมแค่คิดเหยียบคันเร่งรถแม่งคำนวณให้หมดแม่งเชนจาก6ลง4อย่างเงี้ย7ลง3เลยอย่างเงี้ยคุณไม่มีทางไวเท่ามันหรอกเพราะคุณแม่งกว่าจะแบบล้ำอะเทคโนโลยีมันฉลาด ใช่นั่นผมไม่ได้บอกว่ารถเราดีกว่าแต่แค่บอกว่าเทคโนโลยีมันเป็นแบบนั้นในสิ่งที่เราเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยใช่จริงๆมันก็ช่วยคนขับในระดับหนึ่งด้วยนี่เวลาที่มันแรงมันสลิปมันอะไรมันก็ช่วยเราในระดับหนึ่งป่ะหรือว่าเราปิดแท็กชั่นไปแล้วถ้าเราปิดแท็กชั่นก็ตัวใครตัวมันแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ปิดแท็กชั่นรถก็จะอมก็สมมติว่าเราคันเร่งร้อยอย่างเงี้ยมันฟรีอยู่เงี้ยมันก็จะเป็นแบบลักษณะที่รถกูเป็นอะไรวะอะไรอย่างงี้ใช่ใช้คำว่าคนที่มีฝีมือแล้วกันอย่างเช่นแบบพวกพี่ปอนเทคหรือน้องอาร์มเนาะที่พี่แบงค์รู้จักก็อยู่กับผมก็เป็นตัวขี่เหมือนกันสูงมากคือพวกนี้พอมาขับรถพวกนี้นะมันขอแค่มันประคองรถได้อย่างเดียวแม่งจุ่มอย่างเดียวอะรับหูรับตาจุ่มอย่างเดียวอะสายไปสายมาถ้ายังอยู่มันก็จุ่มอะ แม่งยังบอกเลยว่าอุ้ยเชี่ยแม่งแรงม้าแม่งแค่นี้แม่งน่ากลัวจังอะไรอย่างเงี้ยพวกกล่องอะมันเราต้องส่งไปปลดทุกคันปะทุกคันก็รถถ้าปี 2021 ขึ้นไปเนี่ยหรือปี 21 ปลายๆเนี่ยต้องส่งกล่องปลดเพราะว่าอันนี้พูดอินไซต์ก็คือโรงงานพวก BM Audi Benz อ่ะมันก็ไม่ได้โง่มันก็รู้ว่าเดี๋ยวลูกค้าเอาไปทำนู่นนี่นั่นมันก็จะมีวิธีการล็อกของมันแต่หารู้ไหมว่าเราก็ไม่ได้โง่เหมือนกัน เราก็มึงทำอะไรมากูก็แก้ได้หมดอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นเรื่องของแบบพวกซอฟต์แวร์โปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ยที่เขาจะทำกันเราก็แค่ส่งกล่องไปอย่าง McLaren 720S คันฟ้าพี่แบงค์น่าจะจำได้เนาะอันนั้นผมก็ส่งกล่องไปทำก็คืออย่างคันเนี้ยอยากจะ modify ก็ต้องส่งกล่องไปก่อนใช่ส่งเพื่อไปเอาง่ายๆเหมือนแฮกระบบก่อนแล้วก็เราก็จะได้ใส่โปรแกรม Boot Mod 3 ได้ MHD ได้พอใส่ได้ปุ๊บเราก็จะมีกระดาษที่เป็นตารางแล้วเหมือนแบบอารมณ์ตอนแรกกล่องกระดาษมันปิดพอเราเปิดกล่องได้เราก็เปิดมาเราก็เจอตารางแล้วใส่แพลตฟอร์มเข้าไปแล้วเราก็ไปจูนเขี่ยตามนู่นตามนี่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วเดี๋ยวนี้มันง่ายที่ฝรั่งสมัยก่อนมันหาเงินกันได้เพราะว่ารถเนี่ยถ้าไม่ปลดกล่องอ่ะเขาเรียกว่าไฟล์ OTS ก็คือเหมือน on the shelf ก็คือพร้อมขายอ่ะคุณใส่ได้เลยแรงพอประมาณแบบนี้จบละแต่สำหรับคนที่ทำอย่างหรือผมเนี่ยผมไม่ชอบไฟล์พวกนั้นเพราะว่าไม่ใช่ไฟล์พวกนั้นไม่ดีไฟล์พวกนั้นมันดีแต่มันไม่พอเท้ามันไม่ได้สะใจเท่าเราไม่สามารถคัสตอมได้เพราะทุกวันนี้เราทำเองได้หมดทุกอย่าง in house อยู่แล้วยกเว้นอย่างเดียวคือแค่ปลดกล่องเราต้องยอมเขาตอนนี้ก็ทั่วโลกก็เฟมโตอะไรอย่างเงี้ยส่งไปที่ไกลอ่ะไอฟินแลนด์นะจะไม่ผิดนะทีเดียวเลยใช่นานไหมเองพวกนี้โดยปกติแล้วถ้าไวที่สุดที่ผมเคยทำได้ส่งจากไทยไปกลับเลยประมาณ 3-4 วันอันนั้นคือเร็วสุดนะอยู่ที่คิวในการทำงานเขาด้วยแต่ถ้าอย่างช้าสุดที่เคยเจอก็แบบ 2-3 อาทิตย์จะไปติดเรื่องบางทีแบบอินวอยหรือคนส่งกล่องแล้วใส่ชื่อผิดหรือแม่งงานเยอะแล้วแบบดองอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสเป็นอย่างนั้นกันได้อ๋อแล้วอย่างนี้เราต้องใส่กล่องแยกอีกป่ะถ้าเกิดจะทำสเต็ปแบบนี้ก็ต้องซื้อกล่องเพิ่มอีกใช่ก็คือเอากล่องเดิมไปปลดแล้วก็มีซื้อกล่องเสริมเพิ่มด้วยใช่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถามว่าเป็นสแตนด์อะโลนได้ไหมสแตนด์อะโลนได้ถ้าเกิดว่ารถคุณไม่ได้อยากใช้ไฟเลี้ยวแอร์หรือระบบต่างๆอันนั้นมันจะเป็นกึ่งรถสนามแต่ผมคิดว่าในอนาคตทำได้เพราะว่าอะไรแลมโบคันฮูราคานทวินเทอร์โบที่ผมทำไปคันนั้นใส่โมเทค M142 2 ใบมีจอโมเทคด้วยแอร์ไฟเลี้ยวขับแอร์เย็นเพียงพอใช้งานได้หมดเหมือนแบบนี้เลยเหมือนกันเป๊ะแล้วผมโตมาจากซูเปอร์คาร์คืออันนั้นมันไกลมากแล้วไงพี่ทุกวันนี้ในประเทศไทยก็เห็นมีอยู่แค่2คันอีกคันนึงก็เป็นรถพี่โต้งก็แกเอาไปทำรถสนามแล้ว Honda กีนี่ไงตอนนี้เป็นเค
ใช่ ปั่นป่วนประเทศมากพี่โต้ง แรงมากคันนั้นเวลาดีมาก รถเบาอ่ะพี่ ก็คือพาร์ท GD3 แท้ ก็คือคันเดียวกับคัน Lambo Twin Turbo ผม แล้วก็แกก็ลดน้ำหนักจากเครื่อง V10 เหลือแค่แบบ 4 เมตรอ่ะ เครื่อง Honda ไปกันใหญ่เลย ใช่ แล้วพวกจูนใส่ไดซ้ำพวกหวดไป600อ่ะ วิ่งมั่วเลยอ่ะ สนามงงเลยอะรถแม่งเร็วอ่ะ เบาแล้ววิ่งดีอีก ได้แรงบันดาลใจจากนี้ for speed จบเลยเนี่ย ตั้งกล้องที่เดิม เราจะให้มันหยุดก็ได้ฮะ ได้เลือกถึงตอนไหนก็ได้จะหมุนไปหมุนกลับอะไรเงี้ยหมด โคตรเท่เลยวะโอเคก็ประมาณนี้วันนี้ขอบคุณมากที่พา ครับพี่ ไปเสพฟิล M240 ลองขำๆไม่แรงมาก โอ้โหอันนี้คือเรียกว่าโหมดลองให้รู้เฉยๆ ใช่ เราไม่ได้ ใช่ ไม่ได้เอาเต็มเพราะเดี๋ยวถ้าเราเต็มเนี่ยเราต้องไปสนามอยู่ มา แล้ว ไปสนามหรือแบบมีทางหน่อย ก็ตอนนี้เรียกว่าเอิร์ธก็จะทำพวกนี้เป็นหลัก ครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีอีกช็อปหนึ่งแต่เรากะว่ารอ เดี๋ยวรอมันเป็นรูปเป็นร่างที่เหมาะแก่การถ่ายก่อน เพราะตอนนี้มันก็อีลุงตุงนางอยู่เพราะว่าเดี๋ยวรวมของให้เป็นชิ้นไม่นานแล้วเดี๋ยวจะเชิญพี่แบงค์กับทีมสตรีทเมทัลไปถ่ายเพราะฉะนั้นก็เป็น M3 G80 เครื่องเต็มก็หวังไว้เอาสัก1,200ก่อน เริ่มแรก1,200ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปตามโปรเจกต์คันนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ว่าจะลงแร็ค ใช่ครับ คิดว่าจะลงซุปอัพไหม ก็เจ้าของอยากลงซูมอัพครับก็เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ต้นปี จริงๆเราเริ่มโปรเจกต์มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่ามันคาบเกี่ยวอย่างที่ผมบอกว่าเราก็อยากลงแต่ว่าพอเราเป็นประเทศไทยเนาะเราสั่งอะไรมันนานไปหมด เพราะฉะนั้นมันก็จะช้าดีเลย์ด้วยอะไรด้วย ก็ปีนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็มีทั้งของผมและยังมีของเพื่อนไต้หวันอีกเอาง่ายๆว่าปีเนี้ยคนที่อยากดูพวกเอ็มแรงๆออดี้แรงๆR35แรงๆเก็บตังค์ได้ดูชัวร์ได้ดูชัวร์ครับเพราะว่าก็มีเปรยมาแล้วปีที่แล้วก็ได้ดูแล้วแหละปีที่แล้วเขาก็เอามากันชุดใหญ่นะทั้งออดี้ออดี้นี่ประเทศอะไรนะที่เอิร์ธออดี้ปีแรกที่ผมพามาซูมอัพเลยคือมาเลแล้วก็ปีนี้ที่มาอีกก็เป็นมาเลแล้วก็มีไต้หวันด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยครับก็ฝากติดตามโปรเจกต์ของเอิร์ธด้วยแล้วกันนะดูแล้วแบบอยากทำ BM ดูได้ ติดต่อได้เลยครับจริงๆก็ไม่ว่าจะเป็น BM หรือรถยุโรปหรือซูเปอร์คาร์คือผมทั้งหมดมีเครื่องมีล้อแต่แค่ว่าวันนี้ส่วนตัวผมผมข้าง M เฉยๆก็เลยทำเยอะแต่ทุกอย่างก็อย่างที่บอกมีเครื่องมีล้อก็ทำได้หมดครับไม่ได้ยากสำหรับผมก็ติดต่อที่ M-Tech หรือว่าคนที่รู้จักผมอยู่แล้วก็ทักมาคุยก็ได้ครับโอเคไงวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณทุกคนมากครับ